much tomatoes, garlic they use, or maybe ปก do they have different ingredients? ปกติแล้วมีเครื่องมืออันใดเนี่ยที่ว่าเขาใส่หลักๆที่ว่านอกจากที่เขาบอกว่ามีเครื่องมืออื่นเลยว่า This is kind of เครื่อ weird. งมือก็มีไม้ฟ้าทั้งมีอ่างเนาะอ่างน้ำเนาะ มีอ่าง มีอ่าง แต่เขาบ่ได้ซื้อหยังเลยว่า ก็ซื้อ แต่เพิ่นช่วยบ่อ่างเลยว่า อันอ่างเพิ่นช่วยหมอเพิ่นช่วยเนาะ หมอตุ่มน้ำสูง หมอตัวน้ำส้มก็ช่วยอ่างก็ช่วยอย่างนี้นะ แต่เครื่องจักรต่างๆเพิ่นช่วยให้ เพิ่นช่วย ไม่ไม่ และคือในอันนี้ในง่าบ่มักเล่นเขาก็ใส่บ่ มักเล่นก็ใส่ มักเล่นกระเทียมก็ใส่แต่มีหยังตื่นอีกที่เขาใส่นอก ผัก จาก บัวบ่ ผัก เอา บั ไป ว บัว ก็ใส่ผักเทียมก็ใส่ ปกติเดี๋ยวนี้คือในซองนี่มีผักบัวผักเทียมใส่รวมกันเลย ผั บ่ กเทียมก็มักเล่นตัวเนี่ย มีกระเทียมลงเล่นวันนี้อันนั้นในเครื่องปรุงแล้วใส่ยังไง มีเปลี่ยนนัวมีเกลือน้อยนึงแล้วก็มะกอกมะขาม มะกอก they have seasoning with garlic, tomatoes, and some sesame seed, and they also put sours and some seasoning with the waters and with the that they boil with the what it goes hong plums, right? Hong plum fruit and a tamarind fruit. Yeah. And roughly the amounts what they have, maybe? Some, Garlic, tomatoes. Sorry. The amounts for garlic, tomatoes, sesame, maybe the prices. Yeah. แต่จำนวนที่เขานำใส่อันนั้นมีประมาณจะยกตัวอย่างคือในร้อยแผ่นเนี่ยเขาใส่อันนั้นมักเล่นจักโล มักเล่นนั่นประมาณคันเอาใส่ก็ประมาณโลนึงเนาะ มักเล่นนี่โลนึง มักเล่นโลนึงในร้อยแผ่นหรือ ร้อ ว่าย แผ่นต่อโล ร้อยแผ่นต่อโลวันนี้มักแต่อันนี้ก็ เทียม เทียม ต้องเทียมเท่าไรเทียมได้ บ่หลาย มันก็มีแต่ขีดนึง2ขีดหรือว่า ขีดหนึ่งสองขีดอ๋อวันนี้มักขามเนี่ย มะขามก็ ใน บ่ฮู้ว่าได้เนาะมะขามนี่มันเอาตัวมันสุกมันเป็นมันบางเจ้ากับมะขามมันคืออันผสมก็มีเนาะก็สิใส่หลายแต่ผสม ประมาณโพกนึงเลยสามีเลย โลนึงซะ Yeah, no, no. She said normally there's within the 100 pieces they use 2 kilos of tomato and maybe 0.2 kilos of garlic. Yeah. And ในง่ายประมาณจักโลใน น้ำประมาณ 2โล 2 โลหรือ 3 โล 2 or 3 kilos of sesame seed in 100. And they get that here from the market, I guess. ตัวนี้เป็นเขาซื้อเองมาจากตลาดบ่หรือว่าเขาจะช่วยให้ตัวนี้ อันเขาซื้อเอง ซื้อเองเนี่ย Yes, they buy from the market.